สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับรายการเลาะรั้ววัง Royal Palace ตอนที่10แล้วนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงสบายดีนะคะก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆสำหรับการกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะจากที่เห็นในปกคลิปอันนี้นะคะเราจะคุยกันเรื่องของ Romantic Iconic Royal Wedding Dress ชุดเจ้าสาวสวยสง่าแฝงความหมายสุดโรแมนติกของเจ้าหญิงเคทนะคะ ชุดเจ้าสาวนี้จะมีความหมายใดแฝงภายใต้งานตัดเย็บความประณีตที่แทรกอยู่แทบทุกตารางนิ้วก็ว่าได้นะคะมารับชมพร้อมกันค่ะนี่เป็นวิดีโองานอภิเษกสมรสแห่งเจ้าชายวิลเลียมแล้วก็เคทมิดดิลตันนะคะที่จัดขึ้นที่ลอนดอน Westminster Abbey วันที่29เมษายน2011นะคะให้ดูนะคะภาพประวัติศาสตร์นี่เป็น Queen Elizabeth นะคะ Look at เอ่อควีนนี่ชื่นชมชุดของเคทอย่างมากนะคะผ่านไปเป็นเจ้าชายฟิลิปเจ้าชายชาร์ลส์Duchess Camilla นะคะดูความสวยงามในส่วนของตรงตัวเสื้อท่อนบนนะคะจะเห็นว่าเป็นลูกไม้นะคะตรงนี้ชัดเจนมากลูกไม้สวยงามมากแล้วเดี๋ยวเราลองดูตรงกระโปรงอะนะคะตรงข้างหน้าเห็นไหมคะจะมีลูกไม้แล้วก็ตรงตัว tail หรือว่าตัวหางด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดกันนะคะว่ามีความประณีตอะไรยังไงนะคะสวยงามงดงามมากจริงๆดูจากภาพนี้ซูมเอางดงามทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนที่ชุดเจ้าสาวสุดหรูสุดสวยนี่จะออกมาอย่างงดงามเพอร์เฟกต์เนี่ยนะคะมันเริ่มมาจากโจทย์ของว่าที่เจ้าสาวนั่นก็คือเคทมิดดิลตันนะคะเพราะว่าเธออยากจะได้ชุดแต่งงานที่มีความผสมผสานระหว่างความดั้งเดิมแล้วก็ความทันสมัยด้วย เธอจึงเลือกแบรนด์ที่เธอชื่นชอบแล้วก็มีผลงานที่ใกล้เคียงกับโจทย์ที่ตั้งเอาไว้นั่นก็คือ Alexander McQueen นะคะโดยมี Sarah Burton เนี่ยเป็นดีไซเนอร์เป็นหัวเรือใหญ่ที่เคทก็ได้ร่วมออกแบบแล้วก็ร่วมดูแลในทุกขั้นตอนด้วยนะคะนี่ก็เป็นภาพของSarah Burton นะคะก็ให้เกียรติเธอนิดหนึ่งให้เกียรติเธอในฐานะดีไซเนอร์นะคะก็ให้เห็นหน้าค่าตากันนี่คือภาพที่สมัยเมื่อปี2011นะคะส่วนภาพปัจจุบันก็เปลี่ยนไปเยอะอะนะคะแต่ว่าไม่ได้เอานำมาเสนอให้ชมนะคะแล้วทางด้านภาพขวามือนั้นนะคะก็จะเป็นซาร่านะคะในพิธีอภิเษกสมรสนั้นด้วยนะคะเพราะว่าจะต้องไปจัดการเรื่องความเรียบร้อยการจัดวางใช่ไหมคะชุดเพราะว่ามันเป็นชุดที่มีหางแล้วก็มีผ้าคลุมหน้าอะไรอย่างงี้ก็ต้องจัดให้ออกมางดงามมากๆอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราจะได้เห็นถึงความสวยงามที่อยู่เหนือการเวลาจริงๆอะนะคะชุดเจ้าสาวชุดนี้เนี่ย ที่สำคัญกว่านั้นที่บอกว่าทำไมมันถึงน่าสนใจมันมีอะไรมากมายนะคะมีรายละเอียดมากมายจริงๆเพราะว่าชุดแต่งงานชุดเนี้ยมันเป็นการนำศิลปะการสร้างสรรค์แล้วก็เป็นงานฝีมือจากช่างผู้เชี่ยวชาญทั่วอังกฤษนะคะมาร่วมกันเย็บปักถักร้อยรังสรรค์ชุดแต่งงานเนี้ยนะคะโดยเน้นในความเรียบง่ายแล้วก็โรแมนติกเพื่อที่จะตอบโจทย์ของเคส แล้วก็มีการเพิ่มลูกเล่นนะคะที่ซับซ้อนเป็นความร่วมสมัยที่ต้องการที่จะสื่อถึงความเป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนหวานแต่ก็แคล่วคล่องแล้วก็ทันสมัยอย่างลงตัวทีเดียวนะคะก็คืออยากจะให้เห็นนะคะว่าในส่วนเอาภาพนี้ดูชุดเนี้ยนะคะให้ดูว่า เป็นผ้าลูกไม้นะคะในส่วนท่อนบนเนี่ยตั้งแต่คอจนถึงแขนเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นผ้าตะข่ายผ้าลูกไม้เพียวๆและในส่วนหน้าอกลงมาถึงเอวนั้นข้างในก็จะเป็นเหมือนผ้าซาจีนอะนะคะตรงนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไง การที่เขาทำลายลูกไม้ตรงเนี้ยนะคะคือไม่ได้ว่าไปซื้อมาจากผ้าลูกไม้แล้วก็เอามาตัดเป็นชุด
ไม่เลยเพราะว่าอันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาต้องการให้มันเป็นความร่วมสมัยนะคะเพราะฉะนั้นเขาจึงใช้วิธีการในการสร้างลูกไม้ handmade ทำด้วยมือเนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการทำโดยช่างฝีมือจากโรงเรียนเย็บปักถักร้อย Hampton Court Palace นะคะมันเป็นวิธีการที่จะสร้างลวดลายลูกไม้นะคะโดยการใช้ด้ายนะคะปักลงไปบนผ้าเนี่ยนะคะเนี่ยแหละค่ะก็คือจะมีเป็นผ้าตะข่ายที่เป็นรูๆเนี่ยนะคะแล้วเขาก็จะใช้ด้ายอันเนี้ย thread เข้าไปในตะข่ายนะคะแล้วก็ปักนะคะร้อยให้มันเป็นลวดลายขึ้นมานะคะ นั่นก็คือผ้าลูกไม้แล้วถ้าเกิดว่าเขาอาจจะตัดเอาไอ้ลวดลายตรงเนี้ยแล้วก็เอาไปแปะกับผ้าชิ้นอื่นเพื่อที่จะสร้างเป็นผลงานใหม่ขึ้นมานะคะลักษณะของเทคนิคตรงเนี้ยนะคะเขาเรียกว่า Carrick Macross Lace Making Technique ของไอร์แลนด์นะคะเป็นความรู้ดั้งเดิมนะคะตั้งแต่ยุค1820นู่นน่ะนะคะ เก่าแก่มากแล้วก็เป็นการเย็บด้วยมือลองคิดดูนะคะว่าเนี่ยทั้งตัวเนี่ยแล้วที่กระโปรงอีกเนี่ยโอ้โฮเขาต้องระดมช่างหลายคนช่างฝีมือที่จากที่โรงเรียนเมื่อกี้นะคะมาทำเนี่ยแหละค่ะกว่าจะเสร็จกันได้นอกจากนี้นะคะตรงเนี้ยที่เราจะพอจะเห็นตรงนี้นะคะก็จะเป็นลายในส่วนของกระโปรงเนี่ยพอจะเห็นว่าเป็นลายลูกไม้ใช่ไหมคะ ในการทำปากลูกไม้เนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นวิธีการปักผสมผสานนะคะมีวิธีการปักลูกไม้กระสวยด้วยที่จะปักเป็นดอกไม้หรือว่าเป็นพวกพันธุ์พืชต่างๆนะคะแล้วก็จะเป็นวิธีปักของ French Chantilly lace นะคะเป็นการปักดั้งเดิมของชาวฝรั่งเศสในเมือง Chantilly นะคะซึ่งเขาจะมาใช้ปักในส่วนของเนี่ยค่ะตัวแขนเสื้อ ตัวแขนเสื้อตัวอกเนี่ยนะคะรวมถึงกระโปรงด้วยจะเรียกว่าเป็นการผสมผสานกันหลายเทคนิคอะนะคะของไอร์แลนด์ด้วยแล้วของฝรั่งเศสด้วยในส่วนกระโปรงเมื่อกี้ที่ให้ดูนั้นนะคะตรงชายกระโปรงนั้นน่ะเขาก็ผสมกับลูกไม้อังกฤษเทคนิคของอังกฤษด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดนี้เนี่ยนะคะเขาต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยอะนะคะ เพื่อที่จะให้งานออกมาเนี่ยเพอร์เฟกต์แล้วก็เนี๊ยบพิถีพิถันมากๆเพราะว่ามันลูกไม้มันมาจากหลายที่เขาก็ต้องเลือกให้มันแมตช์คัลเลอร์ให้มันสีใกล้เคียงกันที่สุดอะนะคะก็คือเน้นในโทนขาวแล้วก็งาช้างอะนะคะ ที่สำคัญค่ะยังมีเรื่องเล่ากันอีกอะนะคะว่าจะทำยังไงให้มันออกมาเพอร์เฟกต์พิถีพิถันที่สุดแล้วก็มันเพราะว่ามีการใช้ระดมช่างหลายคนนะคะก็ต้องมีกฎเข้มงวดสำหรับช่างปักอะนะคะกฎอะไรรู้เปล่าคะคือทุกๆ30นาทีเนี่ยช่างทุกคนจะต้องไปล้างมือนะคะเพราะว่าสมใครที่เคยทำเย็บปักถักร้อยอะไรอย่างเงี้ยคงน่าจะพอเข้าใจนะคะว่ามันเราบางทีเราจะมีเหงื่อออกใช่ไหมคะมันก็จะไปเปื้อนไอ้ตัวด้ายตัวไหมที่เราปักเนี่ยนะคะแล้วใช่ไหมคะมันก็จะไม่สะอาดอะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะจะต้องเปลี่ยนเข็มใหม่ทุกๆ3ชั่วโมงด้วยนะคะ คงจะกันว่าเดี๋ยวเข็มมันจะทื่อใช่ไหมคะเพราะว่าจะต้องใช้เข็มปักอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันทื่อมันก็จะไปเหมือนว่าไปสะกิดถ้ามันไม่คมอะมันจะไปสะกิดลวดลายที่ทำเอาไว้แล้วก็จะขึ้นเป็นนุงๆน่าจะพอเห็นภาพนะคะมันจะเป็นเส้นๆใหญ่ๆขึ้นมาก็ทำความเสียหายให้กับชุดน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะออกมาลงตัวมันมีความพิถีพิถันมากมายยิ่งไปกว่านั้น ที่เราเห็นดอกไม้สวยงามเนี่ยมันยังซ่อนความหมายเอาไว้ด้วยนะคะลองให้ดูกันว่าเคสเนี่ยเขาเลือกเขาต้องการที่จะสื่อความหมายเนี่ยชุด
เจ้าสาวครั้งนี้เนี่ยต้องการที่จะให้มันพูดถึงเกี่ยวกับตัวเขาหรือเกี่ยวกับความรักของเขาอะนะคะเรามาดูกันว่าลายดอกไม้พวกเนี้ยมันคือดอกอะไรกันบ้างนะคะนี่นะคะดอกแรกนั้นก็คือเป็นกุหลาบขาวที่พวกเรารู้จักกันนะคะรู้จักกันดีสื่อถึงความบริสุทธิ์ความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดการเริ่มต้นที่สดใส Shamrock นะคะ Shamrock อันนี้ก็คือเป็นใบสีเขียวแซมอยู่อะนะคะ Shamrock เนี่ยหมายถึงความศรัทธาความหวังความรักนะคะแล้วก็เป็นนี่ Daffodil นะคะ Daffodil นะคะ Daffodil Daffodil ปกติที่เราจะเห็นกันทั่วๆไปที่อังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลืองนะคะเวลาเราเดินในพาร์กหรือว่าตามทุ่งหญ้าอะไรพวกเนี้ยมันจะขึ้นของมันเองเป็นธรรมชาตินะคะสวยงามมากนะคะส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลืองแต่งานเนี้ยเป็นงานแต่งงานเขาก็จะเน้นในโทนสีขาวใช่ไหมคะก็จะหมายถึงการเกิดใหม่แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ด้วย Thistle อันนี้นะคะ Thistle อันนี้เป็นดอกไม้ป่านะคะของสกอตแลนด์ปกติจะเป็นสีม่วงตรงเนี้ยนะคะมันจะเป็นสีแต่อันนี้เนี่ยก็คืออย่างที่บอกเป็นงานแต่งงานเขาก็จะใช้สีขาวใช่ไหมคะแล้วตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนว่าเป็นหัวอะนะคะกลมๆเนี่ยแล้วก็จะเป็นขนตรงเนี้ยซึ่งเหมือนเป็นหนามอะนะคะแหลมคมมากเลยล่ะ มันมีความหมายนะคะทำไมเขาถึงใช้ดอก Thistle ตรงเนี้ยมันสื่อถึงความกล้าหาญความมุ่งมั่นการก้าวผ่านอุปสรรคแล้วก็ความภาคภูมิใจอะนะคะมาตรงนี้เนี่ยเราน่าจะเข้าใจได้ดีว่ามันเป็นการบรรยายถึงความรักของเขาอะทั้ง2คนอะนะคะมันมีเพราะว่าระหว่างทางนั้นเนี่ยกว่าจะแต่งงานกันมันมีอุปสรรคมีอะไรกันมากมายอย่างที่เราน่าจะพอทราบๆกันนะคะอันนี้เรามาดูชุดทั้งตัวนะคะเดี๋ยวจะซูมให้ดู อันนี้ก็จะเป็นชุดทั้งตัวดูจากตรงนี้ก่อนว่ามันจะมีเวลนะคะเป็นเน็ตคลุมหน้าคลุมผมนะคะยาวแล้วเขาก็จะมีลายตรงชายแล้วตรงนี้คือจะเน้นลูกไม้ในส่วนที่เป็นทางท่อนบนนะคะอกแขนแล้วพอในส่วนกระโปรงเนี่ยจะเป็น Satin นะคะแล้วก็จะมีลายตรงนี้ซึ่งก็ลายที่กระโปรงนั้นก็คือเป็นลายที่เขาปัก แล้วก็เอามาแปะอีกทีหนึ่งอะนะคะเอามาปะติดกับ Satin ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเป็น Pleat เขาจะจับ Pleat เอาไว้อะนะคะอย่างหลวมๆข้างหลังด้วยแล้วก็ตรงในส่วนสะโพกเนี่ยก็จะทำให้มันออกมาพองนิดๆไม่พองมากนะคะซึ่งสไตล์ชุดตรงเนี้ยนะคะซูมเข้าไปอีกนิดหนึ่ง อยากจะให้เห็นเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นแนบชิดมากๆเป็นเข้าเอวอะนะคะแล้วตรงเนี้ยที่บอกว่าเขาจะบุนวมเอาไว้ตรงสะโพกตรงเนี้ยแล้วสไตล์แบบเนี้ยนะคะเขาเรียกว่าเป็นVictorian tradition of corsetry นะคะมันจะเป็นสไตล์ของยุค Victorian corset ที่คนไทยเราเรียก corset อะนะคะที่มันจะเป็นชุดข้างในรัดๆน่ะนะคะรัดรูปรัดมากๆอย่างเงี้ยนะคะให้เน้นเอวเน้นสะโพกเน้นอกแล้วก็พุชให้หลังตรงขึ้นแล้วก็อกพุ่งอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งVictorian Tradition of Corsetry เนี่ยนะคะมันเป็นแฟชั่นสมัยยุค1800เป็นต้นมาอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าในปัจจุบันก็ยังคงได้รับความนิยมโดยเฉพาะเนี่ย Alexander McQueen's ดีไซน์เนี่ยนะคะเขาก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของแบรนด์นี้ซึ่ง Kate เองก็ชอบสไตล์แบบนี้อะนะคะก็เลยเลือกเอ่อแบรนด์นี้ให้มาทำชุดเจ้าสาวให้อะนะคะตรงนี้ในส่วนกระโปรงข้างใน Satin เนี่ยมันจะเป็นเน็ตตะข่ายสีขาวอะนะคะข้างใน
แล้วก็เขาก็จะมีแต่งด้วยลูกไม้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้นะคะมาดูตรงนี้กันจะได้เห็นเต็มตัวนะคะเป็นชุดเต็มตัวเป็นลักษณะของเห็นไหมคะออกสีขาวแบบงาช้างมันไม่ได้ขาวจั๊วะเนี่ยนะคะเวลเนี่ยผ้าคลุมหน้าเห็นไหมคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นลายน่ารักมากแล้วก็ตรงกระโปรงเนี่ยก็จะเป็นหางยาวใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นลูกไม้ทั้งนั้นเลยตรงเนี้ย ซึ่งตัว tail ตัวหางเนี่ยนะคะมีความยาวมากถึง2.70เมตรทีเดียวล่ะค่ะก็ประมาณ9 feet long นะคะในส่วนของผ้าคลุมผมผ้าคลุมหน้าเนี่ยนะคะเอ่อ เขาก็จะรั้งเอาไว้นะคะด้วยตัวมงกุฎ Tiara เดี๋ยวเราจะไปพูดอีกช่วงหนึ่งนะคะเดี๋ยวอันนี้ขอคุยเรื่องชุดนิดหนึ่งนี่ให้เพื่อนๆดูอันนี้ก็คือ corset Victorian corset style นะคะก็คือสมัยก่อนนั้นมันก็ไม่มีชุดชั้นในอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเขาก็จะใส่เอาผ้าเนี่ยนะคะตัดแล้วก็จะมีเชือกมีโบว์อะไรเงี้ยผูกทั้งตัวด้านหลังอะรัดให้แน่นจนอกแอ่น เหมือนกับแบบว่าเสริมบุคลิกให้ดันอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เน้นให้มองเห็นเอวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอวเป็นเอวนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของชุดในยุคนั้นนะคะอันนี้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะเป็นชุด Victorian นะคะสวยงามมากเห็นไหมคะอันนี้เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าเนี่ยอกเป็นอกแล้วเอวเล็กมากเห็นไหมคะนี่คือเขารัดเอาไว้อย่างมากๆนะคะเนี่ย รัดกันเรียกที่เขาบอกว่ารัดจนเอวกิ่วนั่นแหละค่ะนี่นะคะเวลนี่สวยงามไหมคะเป็นเน็ตพริ้วมากๆมาถึงตอนชิ้นที่สำคัญนะคะสิ่งของที่ต้องหยิบยืมนั่นก็คือมงกุฎหรือว่า Tiara จริงๆ Tiara กับมงกุฎนี่จะลักษณะต่างกันนะคะ เพราะว่ามงกุฎเนี่ยมันจะเป็นอันที่เห็น Queen ใช่ไหมคะ Queen Elizabeth หรือว่า King Charles ท่านทรงใส่อะนะคะตอนที่มีงานพระราชพิธีอะนะคะอันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นที่คาดผมอะนะคะแล้วมันเปิดตรงช่วงบนเขาก็เรียกกันว่า Tiara ซึ่งมีชื่อนะคะว่าเอ่อ Hello Tiara นะคะซึ่งมันก็มีตำนานเหมือนกันมีเรื่องเหมือนกัน Tiara นี้นี่ก็ถูกสั่งทำนะคะแล้วก็ส่งผ่านกันมารุ่นสู่รุ่นจนมาถึงQueen Elizabeth นะคะแล้ว Queen Elizabeth ก็ทรงให้Kate นะคะยืมใส่ในงานแต่งงานครั้งเนี้ยนะคะซึ่งเป็น Tiara ที่สจัดทำอะนะคะโดย เอ่เป็นการสั่งทำอะนะคะในปี1936นะคะรายละเอียดนะคะก็จะประกอบด้วยเพชร2ชนิดก็คือ Brilliant Cut Diamonds เป็นเพชรเจรไนน์แบบเหลี่ยมเกสรนะคะ739เม็ดแล้วก็ Baguette Cut Diamonds นะคะเป็นเพชรตัดทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า149เม็ดนะคะ แล้วชื่อของมงกุฎตรงนี้เนี่ยชื่อของ Tiara เนี่ยเขาก็ได้ตั้งความหมายตั้งชื่อนะคะตามความหมายหรือว่าประกายแสงของมันนั่นก็คือ A Halo of Light นะคะหรือว่ารัศมีแห่งแสงอะนะคะถึงตอนนี้เพื่อนๆคงอยากทราบนะคะเท่าไรก็ประมาณ1.5ล้านเหรียญสหรัฐนะคะหรือก็ประมาณ55ล้านบาทค่ะไม่เท่าไรเลยใช่ไหมคะโอเค
นี่นะคะที่บอกว่าเป็นมังกรกับตัวเน็ตนะคะที่เขาจะเห็นไหมคะเขาจะทับเอาไว้แล้วก็จริงๆตรงเนี้ยมันก็จะปกมาปิดหน้าใช่ไหมคะแต่พอเปิดหน้าเราก็ปกแล้วก็ตลบไปข้างหลังมันก็จะโชว์ตัว Tiara ตรงนี้ขึ้นมาคาดเอาไว้นะคะอาอันนี้นี่นำเสนอเป็นต่างหูนะคะต่างหูตรงนี้เนี่ยก็มีการออกแบบให้สอดรับกับ Hello Tiara นะคะจะเห็นได้ว่าเนี่ยแบบนะคะจะเหมือนกันเห็นไหมคะตรงเนี้ยโค้งตรงเนี้ยจะล้อกับตรงเนี้ยแล้วก็จะเหมือนว่ามีเป็นตุ้งติ้งนะคะเป็นเพชร อันนี้ให้ดูมีภาพวิดีโอนิดหนึ่งโอเคเนี่ยนะคะก็จะเป็นเพชรสไตล์ Brighton Oak นะคะซึ่งประดับด้วยตัวตุ้งติ้งนะคะแล้วก็ตัวเพชรเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นทรงลูกแพร์นะคะตัวเนี้ยที่บอกว่าล้อไปกับตัว Tiara นะคะแล้วเดาสิคะว่าต่างหูตรงนี้เนี่ยได้มายังไงนั่นก็คือครอบครัว Middleton นะคะก็คือฝ่ายพ่อแม่ของเคทเนี่ยเขาได้ออกแบบสั่งทำให้โดยเฉพาะนะคะเพื่อที่จะเพราะว่าเขารู้ก่อนหน้าแล้วนะคะว่าเคทเนี่ยจะต้องได้ใส่มงกุฎได้ Tiara ชิ้นไหนเพราะฉะนั้นเขาก็ไปสั่งทำให้มันแมตช์กันอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็ไม่ไม่แพงมากหรือเปล่าคะ 15,000ปอนด์ค่ะก็ประมาณ720,000บาทนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะราคาก็ใช้ได้ทีเดียวอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะคะ Cinderella นะคะรองเท้าส้นสูงค่ะรองเท้าส้นสูงไม่ได้ทิ้งรองเท้าเอาไว้ค่ะอันนี้มาครบรองเท้า2ข้างนะคะ ก็จะเป็นสีงาช้างนะคะแต่อันนี้อาจจะออกดูขาวนิดหนึ่งก็ทำด้วยผ้าซาตินนะคะรองเท้าเจ้าสาวคู่นี้เนี่ยก็คือออกแบบให้แมตช์กับชุดเจ้าสาวโดยเฉพาะเลยอะนะคะที่ลายลูกไม้ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นลูกไม้ที่ทำสำหรับเสื้อสำหรับชุดเจ้าสาวนั่นแหละค่ะแล้วเขาก็เอามาเห็นไหมคะเขาเอามาปะติดเอาไว้ที่รองเท้านี่ก็แฟชั่นสมัยปี2011นะคะ ก็สวยงามนะคะแต่เวลาที่เคสเขาเดินก็จะมองไม่เห็นรองเท้าเลยนะคะเพราะว่าชุดมันก็จะคลุมหมดใช่ไหมคะอีกชิ้นหนึ่งค่ะดอกไม้เจ้าสาวช่อดอกไม้เจ้าสาวนะคะอันนี้สวยงามแล้วก็มีความหมายมากๆอย่างที่บอกนะคะว่าเต็มไปด้วยความโรแมนติกแล้วก็มีความหมายจริงๆอะนะคะสวยงามมาก ก็เป็นดอกไม้สีขาวทั้งหมดแล้วก็แซมด้วยใบสีเขียวนะคะอันนี้ก็คือIvy นะคะเป็น Ivy เนี่ยจะเป็นพันธุ์ไม้เลื้อยนะคะมีความหมายดีทีเดียวซึ่งความหมายมันตรงกับคาแรกเตอร์ของ Ivy นะคะคือความเสน่หาและความภักดีหากเราสังเกตเนี่ย Ivy นี่จะเป็นไม้เลื้อยของอังกฤษที่จะเห็นแบบดาดดื่นอะนะคะเหมือนว่าตำลึงข้างรั้วประมาณนั้นอะนะคะ แต่ว่า Ivy เนี่ยความพิเศษคือเขาจะเหนียวมากนะคะแล้วก็จะเกาะแน่นมากคือดึงก็ดึงยากดึงกระชากออกมานี่ยากมากต้องตัดทีเดียวล่ะค่ะยากจริงๆค่ะมันเหนียวมากๆเลยล่ะซึ่งก็เหมาะกับความหมายที่เขาให้นะคะความเสน่หาและความภักดีใช่ไหมคะเสน่หาก็เหมือนว่าโอ้เสน่หาเนี่ยเลื้อยไปทุกที่ภักดีก็ยึดแน่นมากเกาะยึดแน่นไม่ปล่อยมือเนี่ยแบบมันคาแรกเตอร์ Ivy จริงๆเลยค่ะโอเคเรามาดูที่ดอกไม้อื่นๆกันบ้างนะคะ ในบูเก้อันนี้เริ่มด้วย Hyacinth เนี่ยนะคะ Hyacinth ดอกสีขาวกลิ่นหอมมาก Hyacinth ปกติจะมีหลายสีชมพูด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คล้ายๆ Bluebell แต่ว่าจะมีความต่างกันอะนะคะแต่กลิ่นหอมจริงๆค่ะหอมมากๆ
ก็มีความหมายถึงการกลับมาของความเชื่อมั่นในความรักที่บริสุทธิ์จากหัวใจ อันเนี้ยขอเดาอะนะคะ เพราะว่าเรื่องราวความรักของทั้งคู่หากเพื่อนๆติดตามเนี่ยเขาเคยมีการเลิกลากันไปใช่ไหมคะแล้วก็สุดท้ายกลับมาอีกมีการกลับมา return นะคะมันก็มีความหมายอยู่ในชื่อจากนั้นนี่ก็คือ Sprig of Myrtle นะคะ Sprig of Myrtle เนี่ยนะคะถือว่าเป็นสัญลักษณ์เด่นแห่งการแต่งงานทีเดียวนะคะเป็นองค์ประกอบเด่นของช่อดอกไม้เนี่ยนะคะโดยเฉพาะอังกฤษแล้วก็ในระดับราชวงศ์นะคะนอกจากความหมายที่เป็นสัญลักษณ์แห่งการแต่งงานหมายถึงความหวังและความรักแล้วเนี่ยความพิเศษของมันนะคะในช่อของเคสเนี่ยพิเศษมากๆเพราะว่าเป็นกิ่งที่ตัดมานะคะจากต้นที่เคยปลูกเอาไว้โดย Queen Victoria ในสมัย1845โน่นน่ะค่ะ ที่ Osborne House Isle of Wight นะคะก็คงปลูกเอาไว้Queen Victoria ก็คงปลูกเอาไว้แล้วก็มีการดูแลรักษาแพร่ขยายพันธุ์จนมาถึงทุกวันนี้นะคะอย่างที่บอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของช่อดอกไม้เจ้าสาวในราชวงศ์เพราะว่า Queen Elizabeth เองก็มีส่วนหนึ่งของในบูเกต์ของพระองค์ด้วยนะคะ จากนั้น Lily of Valley นี่นะคะนี่ไม่ใช่ดอกลิลลี่เพื่อนๆฟังอาจจะคิดว่าโอ๊ยดอกลิลลี่ที่มันดอกใหญ่ๆหรือเปล่าแต่มัน Lily of Valley มันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเล็กๆน่ารักๆลักษณะของมันเนี่ยเห็นไหมคะมันจะห้อยลงมามันไม่ได้ตั้งขึ้นอะนะคะก็น่ารักเด็กๆเล็กๆน่ารักมากแล้วอีกดอกหนึ่งนั่นนี่นะคะ Sweet William Sweet William เนี่ยคิดว่านะคะเขาคงตั้งใจให้ถึงเจ้าชายวิลเลียมเพราะว่านอกจากชื่อมันตรงตัวแล้วเนี่ยความหมายด้วย Sweet William โรแมนติกไหมคะSweetheart อะไรแบบเนี้ยนะคะ My sweetheart Sweet William ความหมายของมันนะคะก็คือความสมบูรณ์แบบและกล้าหาญแน่นอนเลยค่ะมันก็น่าจะตรงกับเจ้าชายวิลเลียมในสายตาของเคทนะคะเอาล่ะค่ะดูภาพเต็มๆถึงความสง่างามของชุดเจ้าสาวชุดนี้นะคะสง่างามมากๆเด่นมากๆเห็นไหมคะช่อดอกไม้น่ารักมากสวยงามคราวนี้เนี่ยจะไม่บอกก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องขอบอกนิดหนึ่งแล้วกันเผื่อเพื่อนๆอยากจะรู้สนุนราคาค่ะชุดงามระดับนี้เนี่ย250,000ปอนด์นะคะประมาณ12,000,000 บาทค่ะประมาณ12,000,000 บาทโดยประมาณนะคะบวกลบ ดูช็อตสำคัญนะคะแม้จะผ่านไปกว่า10ปีแล้วเนี่ยชุดแต่งงานที่เป็นไอคอนิกแล้วก็โรแมนติกของเจ้าหญิงเคทเนี่ยดูช็อตสำคัญแฟนๆเรียกร้องคิสคิสคิสนะคะโอเคชุดไอคอนิกและโรแมนติกของเจ้าหญิงเคทเนี่ยคะยังคงความคลาสสิกไม่ห่างหายไปกับการเวลานะคะไม่ต่างกับราชวงศ์อังกฤษแม้จะเกิดมากว่าพันปีแล้วเนี่ยแต่ยังคงอยู่เพื่อต้องปรับตัวผสมผสานกับยุคที่เปลี่ยนผ่านไปให้ได้นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงได้รับความบันเทิงและก็สาระจากคลิปนี้นะคะอย่าลืม subscribe like and share เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ Thank you very much for watching sharing subscribing and also comment as well hope to see you next clip take care and bye bye see you next